มีแบบวิจัยออกมาเยอะมากเลยนะว่าแบบคนสูงอายุเนี่ยที่เล่นโป๊กเกอร์เนี่ยคือสมองเขาดีเพราะเขาได้ใช้งานมันเป็นเกมสมองอย่างหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะหรือไม่จำเป็นต้องเล่นเงินเยอะสามารถเล่นเพื่อการกีฬาได้ณตอนนั้นโลกของโป๊กเกอร์ตอนนั้นอะมีแค่ผมกับเขาเลยผมลืมดูคนอื่นไปผมคิดว่าผมเอาอินไอ้นี่หมอดไปแล้วพอผมเอาอินเปิ้งบีไฮผม1คนเขาถือ Pocket Kingก็รู้สึกดีนะ คือจริงๆแล้วอยากเล่นทัวร์อยู่แล้ว เพราะปกติเล่นแต่แคชเกมไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมาเอาประสบการณ์มาสนุกเฉยๆ เจอคนข้างนอกบ้าง เราเล่นอยู่แต่กับแบบคนรู้จักข้างๆตัวใกล้ๆตัวเยอะแยะมันก็ไม่พัฒนาเนาะเราก็อยากจะเล่นกับคนหลายๆคนก็ครั้งแรกจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่เคยเล่นทัวร์แบบไลฟ์นะคะก็ตื่นเต้นที่จะลองเข้าไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็ตื่นเต้นที่ต้องแบบเจอกับคนแปลกหน้าตลอดเวลาเลยแบบไม่มีเพื่อนร่วมโต๊ะเลยที่เรารู้จักอะไรรู้สึกอุ่นใจนะคะที่อย่างน้อยเราก็มีแบบเพื่อนฝูงที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาแบบว่าช่วยกันแบบแนะนำช่วยกันแบบแชร์ทริคของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีค่ะก็ไม่เหงามากก็คิดว่าถ้ารันกูดก็น่าจะก็ได้ตังค์ค่ะก็โกก็คือจริงๆก็คือก็อยู่ให้ได้นานที่สุดแล้วก็ก็สู้กับเขาเรียกอะไรอ่ะก็พยายามแบบพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆเราก็ลองแบบถ้าเราเล่นไลฟ์ทัวร์นาเมนต์แล้วเราแบบไปได้ไกลเราอยู่ได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งคือทำให้คนที่โต๊ะเขารู้สึกว่าผู้หญิงก็เล่นโป๊กเกอร์ได้Yes, I think him body. Yes, sir. ไม้ยากว่ะมันต้องไปใช้เท้าไม่ตัดด้วยว่ะโอ้ถ้าอย่างนั้นนะอยู่ยาวเลยเศร้าเลยมีโอเวอร์เอ็นผัดดอก็แพ้คนอื่นที่สเปซเสาแล้วก็เหลือสแต็กน้อยแล้วก็เลยตัดต่อไปได้พ็อกเก็ต10ก็เลยยัดเอาอินเลย 3,000 กว่าก็โดนคนถือคิง6ออฟซูดมาแคร็กนะคะเขาติดสเปซใส่ได้6ก็ต้องสู้ค่ะต้องลองทัวร์นาเมนต์แรกของเราจะยอมแพ้รู้จักโป๊กเกอร์ได้อย่างไรอะไรทำให้เริ่มเล่นโป๊กเกอร์ครับทั้งคู่เลยครับจริงๆพี่เคยเล่นโป๊กเกอร์กับพี่ชายตั้งแต่เด็กๆแบบชุดนักเรียนอยู่เลยแบบพี่ชายชอบเล่นอยู่แล้วที่เพื่อนเขาเล่นแล้วก็แบบสมัยก่อนเราก็ไม่รู้หรอกตั้งแต่แบบม.ปลายอะไรเงี้ยม.ต้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเล่นแล้วเราก็จำได้ว่าเราเล่นแล้วเราก็เสียตลอดเวลาแต่เราจำได้ว่าเราต้องมีไพ่ที่เป็นขอบอ่ะถ้าเกิดเราพิกเจอร์สมัยก่อนเราคิดว่ามีขอบเนี่ยเราเล่นได้ละเราก็เริ่มโอเคเฮ้ยพอเล่นขอบแล้วได้ตังค์บ้างก่อนแต่ไม่รู้ว่าเบสเท่าไรใช่เท่าไหร่ซึ่งนานมากแล้วแล้วก็หายไปจนแบบมาถึงช่วงก่อนโควิดหน่อยๆก่อนโควิดสักประมาณปี2 ปีพอดีเพื่อนไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนนั่งเล่นกันอยู่ก็บอกเฮ้ยก็พอเล่นเป็นเคยเล่นอยู่ตอนเด็กๆก็เล่นไปเล่นมาเอาเดี๋ยวสักพักก็ไม่มีอะไรทำก็มาเล่นอีกหรือว่ามันต้องจริงจังแล้ววะเราก็เลยเริ่มอยากจะเอาชนะเพื่อนอะไรเราก็เลยเริ่มอ่านมันมีความท้าทายที่จะเอาชนะกันได้ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันต้องใช้สกิลอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสมมุติว่าถ้าพูดเป็นชิปหรือจะเป็นเงินก็ได้เราก็ไม่ได้เล่นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเล่นแบบเล่นกันสนุก110 บาท100 บาทอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เอฟเฟกต์เรื่องแบบโหเล่นจนเราหมดตัวอะไรเงี้ยแต่ก็คือทำไมกูไม่ชนะสักทีวะพอเริ่มอยากเอาชนะเราก็เริ่มศึกษามาเลยละครับก็พี่พิษเนี่ยแหละค่ะก็คือตั้งแต่รู้จักกับพี่พิษ
ก็บางทีเราแบบไปไหนกับเขาแล้วก็เห็นเขาแบบเล่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกก็เล่นไม่เป็นก็มีแต่แบบแอบดูอ๋อถือไพ่2ใบนี้แล้วเล่นยังไงมันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเริ่มแบบเห็นคนอื่นเขาเล่นกันอะไรเงี้ยพอเราเริ่มเข้าใจกติกามากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มชอบละก็พี่บิ๊กก็จะแบบเหมือนสอนแบบกติกาเบื้องต้นว่ามีอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแนะนำก็สอนเทคนิคอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็พอเริ่มได้ลองเล่นเองบ้างอะไรเงี้ยก็ติดใจเลยก็ชอบเลยอะไรเงี้ยค่ะ เรียกว่าเชื่อมสัมพันธ์กันด้วยโป๊กเกอร์อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับเหมือนเด็กเกาะเบาะตามตู้เกมครับมันยืนดูไหมพี่เรื่องนี้พี่อย่างเงี้ยเขาก็มาดูแล้วก็แบบถามว่าทำไมเราหยิบไพ่นี้ไปเล่นเราก็บอกว่านี่ไงมันเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องเล่นอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มถามจากอย่างนั้นก่อนเขาก็มานั่งอยู่ข้างๆเนี่ยเราก็เล่นเราก็เปิดไพ่ดูเขาก็ไหนดูหน่อยเล่นยังไงวะอย่างเงี้ยแล้วหลังๆทุกวันนี้ทั้งวันดีกว่าถ้าอยู่บ้านเปิดแต่ YouTube โป๊กเกอร์ให้รันตลอดเวลาดูตลอดเวลานี่ดูเกมตลอดเวลาคือเรารู้สึกว่าบางทีไม่ใช่ศึกษาเกมด้วยบางทีมันคือแบบมันเหมือนผู้ชายดูบอลอะมันดูแล้วสนุกสำหรับเรานะใช่ไหมฮะเพราะเราดูบอลแล้วเราไม่ได้อินเราไม่สนุกแต่พอเราดูโป๊กเกอร์แบบไลฟ์โป๊กเกอร์อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกนะเราได้เห็นไพ่เขาเราได้ลุ้นไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราได้ดูว่าเฮ้ยคนเนี้ยแบบเพลย์แบบนี้เขาแบบเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีดูพวกมันจะมีพวกบล็อกเกอร์ที่เขารีวิวแฮนด์ของตัวเองตลอดแล้วเราก็จะได้เห็น thought process ของเขาเราจะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้แบบเหมือนเราได้ดูกีฬาแล้วได้ลุ้นไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อได้ลองเล่นจริงจังเสน่ห์ของโป๊กเกอร์คืออะไรที่ทำให้เราอยากเล่นมันมากขึ้นเราเคยคิดว่ามันเป็นการแกมโบ100%แต่จริงๆแล้วผมว่าดวงอาจจะสัก 5% 10% action skill น่าจะ 8-90% มันเยอะมากๆเพราะว่าหลายๆแฮนด์ผมก็ไม่ได้มีอะไรแต่ผมเบสพอร์ตไซส์ที่มันทำให้เขากลัวได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เราแอคชั่นที่จะทำให้เขารู้สึกยังไงบ้างผมรู้สึกว่าเป็นสกิลซะส่วนใหญ่มากกว่านี่คนนี้ไปซื้อตอนเริ่มอินไปซื้อมาสเตอร์คลาสครับนี่ทุกคนเลยแดเนียลเนเกรนูนี่ซื้อแดเนียลดูผมก็เปิดดูใช่ผมก็ดูอยากรู้เหมือนกันรู้สึกว่าบางทีแบบคนที่เขาเล่นไม่เป็นแล้วเขาดูเฉยๆเขาจะรู้สึกว่ามันคือแกมโบด้วยไพ่2ใบไหนก็ได้เพราะเขาจะรู้สึกว่าไพ่ใบไหนมันสามารถติดก็ได้สามารถไพ่2ใบไหนดวงเอาใช่ไหมใช่แต่ว่าเหมือนพอศึกษาดูมันแบบมันมีหลายเทคนิคตั้งแต่แบบการเลือกไพ่ตั้งแต่ทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วทุกคนนะมันยังสามารถมีแบบสไตล์การเล่นของตัวเองได้ที่แตกต่างกันไปที่ไม่มีใครซ้ำกันได้แบบ 100% เลยตรงเนี้ยมันคือจุดที่มันสนุกมันไม่ใช่แบบโหเราเล่นกีฬาแล้วเราวิ่งให้ได้เร็วที่สุดแต่มันเหมือนกับว่าทุกคนสามารถมีลูกเล่นของตัวเองได้มันก็เลยเป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็มีความครีเอทีฟสูงด้วยเท่าที่คุยมาเกือบจะทุกคนทั้งกลุ่มคนในวงการบันเทิงที่มาเล่นด้วยกันทั้งน้องๆที่เขาเป็นนักโป๊กเกอร์จริงๆตอบอย่างหนึ่งคล้ายกันมากก็คือทุกอย่างมันเริ่มต้นช่วงโควิดก็คือโควิดคล้ายๆเป็นตัวคาตาไลซ์ทำให้การเล่นโป๊กเกอร์มันแพร่หลายมากขึ้นใช่ป่ะแปลว่าก่อนหน้านี้นี่มันไม่ได้แพร่หลายขนาดนี้ใช่ไหมผมว่าโควิดมันทำให้เราออกไปไหนไม่ได้เราอยู่บ้านมันก็ต้องหาเกมเล่นแล้วเราจะมานั่งเล่นต่อจิ๊กซอว์ก็ไม่ใช่ครับมันก็ด้วยวัยเรามันก็ต้องหาอะไรเล่นที่มันแบบท้าทายให้อะดรีนาลีนมันหลั่งหน่อยอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นโป๊กเกอร์ที่แฟร์สุดอย่างหนึ่งที่อยากทราบก็คือพอหลงไหลมันแล้วเราอยากเล่นเก่งขึ้นนะฮะทั้งคู่มีวิธีศึกษาหาความรู้ที่ทำให้เก่งขึ้นด้วยวิธีใดบ้างเหมือนกันไหมของผมคือเขาจะเล่นเริ่มจากฟาวเดชั่นผมสอนทุกอย่างวิธีเลือกไพ่ไซส์เบสที่เราจะควรจะเบสพอร์ตไซส์อะไรเงี้ยหรือว่าแฮนด์เรนจ์ต่างๆอะไรเงี้ยที่ควรจะมีแต่ผมจะไม่ได้บอกว่าต้องเลือกเท่านี้นะต้องเลือกความกว้างไพ่เท่านี้นะบอกว่าแต่จริงๆแล้วแต่ละที่นั่งควรจะมีไพ่ความแคบความกว้างของมันให้เขาไปเลือกเอาเองอะไรเงี้ยเราก็จะไกด์ไลน์แต่ที่เหลือเขาก็ไปอ่านไปอะไรของเขาเองไปอ่านที่ไหนอ่ะของมาเรียเยอะเลยมีแบบดาวน์โหลดมันก็จะมีแบบนักโป๊กเกอร์หลายคนที่เขาแพร่หลายแบบก็คือออนไลน์ดูทั้งคลิปแล้วก็อ่านพวกแบบเท็กซ์บุ๊กอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขาแบบมีบางคนก็จะมีแบบโป๊กเกอร์ไกด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ก็จะคอยหาอ่านเลยถ้าเจออะไรก็จะแบบ
น่าสนใจแล้วเราลองอ่านเพราะแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน หรือวิธีมองที่ไม่เหมือนกัน ครับ อะไรอย่างนี้ คือผมรู้สึกว่าโป๊กเกอร์ต่อให้ผมเล่นมา5 ปีแล้ว5-6 ปีแล้วที่ ครับ จริงจังแต่แค่ มันก็ยังมีอะไรให้เราศึกษาอีกเยอะ อืม อย่างเช่น ผมเพิ่งศึกษาเมื่อไม่นานมาเนี้ยแบบ ครับ ไม่ถึงปีครับ ว่าถ้าเกิดเราเล่นโป๊กเกอร์กับคนที่เล่นไม่เป็นอ่ะเราจะชอบโดน 7-3 มากิน 5-7 มากิน ชนะไม่ยังไงดี หรือแม่งติดมิดแพ้แล้วยัดเอาอินใส่ อืม แต่เราท็อปแพ้อยู่สู้ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็ต้องมีอะไรให้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาว่าอ๋อโอเค เราก็ต้องไปอ่านว่า ครับ เล่นสู้กับคนแบบนี้เล่นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ศึกษาจำไว้ว่าไพ่อาจจะกว้างขึ้น อืม คอมากขึ้น อืม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปติดมากขึ้นอะไรเงี้ย คราวนี้เมื่อทั้งคู่ได้ลงแข่งขันในไลฟ์ทัวร์นาเมนต์จริงๆครับอันนี้เป็นครั้งแรกทั้งคู่ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ค่ะ เอาเริ่มจากโมเมนต์แรกก่อนตั้งแต่ไปนั่งที่โต๊ะครั้งแรกเลยนะฮะเอาชิปวางลงไป บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ผมก็เกรงๆนะ เรารู้สึกว่าคือจริงๆแล้วอะผมว่าเล่นทัวร์นาเมนต์1 อันนะครับมันแต่ละรายการมันหลายคาแรคเตอร์ อ่า จริงๆ ถ้าวันแรกที่ผมโดนจับลง KO อะ ครับ น็อกเอาท์ครับ ครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นให้เล่นคืนเนี้ย ครับ ผมเล่นเหมือนเทอร์โบเมื่อคืนเลย อ๋อ คือมันเป็นความสนุกซะมากกว่าการ อ่า ที่เราซีเรียสเหมือนเมน ครับ แต่ผมลงเมนเนี้ยมันซีเรียสมาก อืม มัน pressure under pressure เยอะมาก อืม แล้วเรารู้สึกว่า คือเรามีชิปเบิกทีเดียวอ่ะ อืม เราต้อง carry มันไป อ่า 3 วันอ่ะ ครับ เพราะฉะนั้นคัดมากขึ้นเล่นเซฟมากขึ้นละเอียดมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดอย่างรายการเล็กอ่ะเรา เหมือนปาร์ตี้ เหมือนปาร์ตี้เหมือนปาร์ตี้ เล่นกันไปแซวกันไป ใช่ ได้ ครับ นะ ใช่ คนไทยเยอะด้วย ใช่ใช่ประมาณนั้น มาเรียนความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ก็ ครับ เกรงค่ะเกรงคือส่วนตัวก็รู้สึกนิดนึงว่าเป็นผู้หญิงด้วย ม คือทำให้จริงๆโลกโป๊กเกอร์เนี่ยอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่แบบ ผู้ชายแบบ 90%นะ อืม คือเจอผู้หญิงด้วยกันน้อยมาก คือตั้งแต่เวลาแบบไปต่างประเทศบางทีเราก็ไปเล่นในคาสิโนต่างประเทศเนาะเราไปนั่งอะไรเงี้ยเรามันก็จะเป็นผู้ชายหมดเลยทั้งโต๊ะเราจะเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้ว ครับ เวลาบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยสายตาผู้ชายเขามองเหมือนแบบเหมือนเราเป็นแบบ มันเราดูวีคมันเราดูวีค มันก็จะเป็นเนเจอร์ของแบบความเป็นผู้ชายอยู่แล้วแห มัน ละ เป็นโลกมันเหมือนจะเป็นโลกของผู้ชายใช่ไหมโป๊กเกอ ใช่ ร์ มันก็ทำให้ยิ่งพอเราเป็นผู้หญิง เรายิ่งเข้ามาเราก็จะยิ่งรู้สึกเกรงอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่บางทีก็แล้วแต่ว่าเอ้ยเราเจอแบบคนนั่งข้างๆบางทีเขาคุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบรีแลกซ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านึกถึงบรรยากาศการเป็นคนเล่นโป๊กเกอร์ในสังคมไทย ผู้หญิงกับการแบบนั่งถือไพ่อย่างเงี้ยมันอาจจะดูไม่ดีแต่อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ คือไม่ได้รู้สึกว่าดูไม่ดีนะคะ แต่มันแค่รู้สึกว่ามันก็ intimidating เหมือนกันที่แบบเฮ้ยเราต้องมาแบบเจอกับผู้ชายที่มีแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยล็อกเราเป็นเป้าพอเราน่าจะเป็น easy target อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมันก็เลยจะตื่นเต้นตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าพอเริ่มเล่นแล้วอะไรเงี้ยมันก็เริ่มแบบพอเหมือนโมเมนตัมมันเริ่มมามันก็โอเคก็สนุกดีค่ะ โดนใครจีบไหมครับ เมื่อวานนี้น้ำหวานบอกว่าโดนจีบบนโต๊ะเลยรู้สึกจะโต๊ะเดียวกันด้วยฮะมีไหมฮะมีแบบกระลิ้มกระเหลี่ยอะไร ก็ เงี้ยมีบ้างไหม ไม่นะคะไม่ค่ะ น ก็ โเค อาจจะเป็นคนหน้าบึ้งด้วยแหละ โอเคเขาเลยไม่กล้า ใครคุยด้วย เขาเลยไม่กล้า หน้าเขาไม่ค่อยรับแขก แล้วผลงานเป็นยังไงบ้างเมื่อลองลงเล่นลงไปกี่อีเวนต์ฮะของพิษเนี่ย ที่ลงไป3 อีเวนต์ครับ มีอะไรบ้างฮะ มีน็อกเอาท์ โอเค อันแรก แล้วก็เมนอีเวนต์แล้วก็ โอเค เมื่อคืนมิดไนท์ ไฮเปอร์เทอร์โบ ไฮเปอร์เทอร์โบกินเวลาชีวิตมาก มาเรียลงกี่อีเวนต์ฮะ ลง 3 อันเท่า สี่ ลงเท่ากันครับลงเท่ากัน ลงสี่ มีอะไรกันหนึ่ง โลลิมิตNLH Turbo NLS Turbo อี กลางวัน อั ตอนเที่ยง มันนั้นมันชนกับเมน ใช่ ฮะ ก็ไม่ได้แคชแต่ว่าก็รู้สึก ครับ ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกกับการเล่นแบบไลฟ์ทัวร์นาเมนต์เลยแล้วก็รู้สึกว่า เราก็พอจะโฮได้พอจะเริ่มแบบจับฟิลไลฟ์ทัวร์นาเมนต์ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ผลงานตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ กับการเล่นไปทั้ง4อีเวนต์ใน2 ก็ วันที่ผ่านมา อยู่ทุกอันก็คือใบอินรอบเดียว อืม แล้วก็อยู่ยาวอยู่จน registration ปิด อืม แล้วก็รู้สึกว่าก็ดีแล้วนะที่เราอยู่ได้นานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็อาจจะแบบมีบางช่วงที่รู้สึกว่าเฮ้ยไพ่มันไม่มาเลยไพ่มันไม่เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันยากไหม จะแบบ สรุปแล้วการมาเล่นไลฟ์ทัวร์นาเมนต์มันน่ากลัวไหม คิดว่ามันอาจจะต้องใช้ความเคยชิน ถ้าเล่นยิ่งบ่อย น่าจะยิ่งรีแลกซ์ขึ้นแล้วน่าจะยิ่งดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีแบบเราเคยเล่นแบบออนไลน์อะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ พอเราเล่นทัวร์ออนไลน์เนาะ ครับ มันจะกล้าเล่นกล้า อ่า บัฟเหมือนคนเราเหมือนเขาไม่เห็นหน้าเราอ่ะ มันไม่กลัวเสียหน้าเนาะ เขาเล่นทัวร์ใน N8 เข้าไฟนอลทุกรอบเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา เข้าไฟนอลทุกรอบเลย ที่บอกชื่อได้ไหมฮะ บอก username ได้ไหมเก็บเป็นความลับ เดี๋ยวไปเจอแล้วเดี๋ยวจะรู้ อ๋อโอเค ค่ะแต่พอไลฟ์มันก็จะแบบคือการเล่นของเรามันจะเปลี่ยนไปเอง เพราะว่า อืม มันมีคนมองเราอยู่กับการที่เราเล่นผ่านจอที่ อืม ไม่มีใครเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิชบ้างเป็นยังไงบ้างครับ พอมาเจอทัวร์นาเมนต์จริง ผลงานการเล่นเป็นยังไงบ้าง pro player อันแรกอ่ะ ครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเราได้ยินมาว่าที่นี่แบบฟิชเยอะ ไม่เยอะเลยโปรเยอะเลย เวลาเขาบอกฟิชเชอร์เขาหมายถึงพวกเรา อ๋อโอเคที่เรามาเล่น ใช่ คืออันแรกเล่นน็อกเอาท์ก็ได้เบลตี้ไป2 คน โอ้ ได้เบลตี้2 คนอาจจะไม่ได้อยู่เยอะเพราะว่าเขายัดเอาอินกัน อ่า เขาเน้นฆ่ากัน แล้วก็ฆ่าได้2 คน ครับ แล้วก็ไปแคชเอาท์มาได้ อ่า แล้วก็เล่นเมนก็มีช่วงหนืดมากๆจนแบบ หรือเงินจะหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปได้ออินมาก็ดับเบิลอัพมาจนเลี้ยงสแต็กมาเรื่อยๆ กินไลน์กินอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยกินทีละนิดกินทีละหน่อยไปเรื่อยๆจนได้เข้าเดย์ทูแล้วก็มีสแต็กที่ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เล่นเดย์ทูเมื่อวาน จนจบตกที่บับเบิลเกือบเข้า คุณคือ Final Bubble Table Boy เหรอะฮะ ใช่ครับ โอ้โห นี่คือ เข้าที่ นี่คือคนที่น่าจะโมโหที่สุดแล้ว ใช่ น่าโมโหตัวเองที่ 10 สุด ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะผมเมื่อคืนก็นั่งคิดนะว่าแบบ เอาจริงๆก็ใจร้อนแหละ อืม เพราะว่าเราโดนเพรสเชอร์มาเยอะมาก ครับ จากคนที่เป็นโปรคนนั้นแล้วเขาชิปลีดแล้วเขาเพรสเชอร์เราทั้งคืน เขาชื่ออะไรนะฮะ ชื่อวินเซนต์ครับ คุณวินเซนต์ คุณ ที่เป็น Vincent ชื่อที่จะถูกจดจำไปนานแสนนน ถือว่าเป็นครูได้สกิลมาจากเขามาอีกหนึ่งอย่าง อ๋ออ๋อสกิลในการกดดัน กดดันเหมือนกันเพราะหลังใครโดนผมโดนแน่นอนก็เขาโดนกดดันมาทั้งคืนเราก็รู้สึกว่าช็อตไหนที่เราจะเอาคืนเขาได้ คือตอนนี้โลกตอนนั้นโลกของโป๊กเกอร์ตอนนั้นอ่ะ อ่า มีแค่ผมกับเขาเลย ผมไม่ได้สนใครเลยแล้วผมมีอีกคนหนึ่งที่สแต็กเขาช็อตมาก อืม ผมลืมดูคนอื่นไป อ๋อ ผมคิดว่าผมเอาอินไอ้นี่หมอบไปแล้ว โอเค พอผมเอาอินปึ้งบีไฮผม1 คนเขาถือ Pocket King เขาก็ต้องพอ แต่ซึ่งแฮนด์มันก็สูสีกันอยู่ ผมก็เอ็ด10 ซูทก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็โดนไปแล้วก็เสร็จแล้วผมก็เดินออกมา ฮะ เห็นมารีนั่งเล่นกับป๋าเล่น ไฮเปอร์เทอร์โบ ไฮเปอร์เทอร์โบ ฮะ ผมก็สนุกกันจังว่ามันเฮฮาออกมา แล้วผมก็แบบปวดหลังมากแล้วตอนเล่น12 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็ยืนรอแล้วก็ไม่มีใครสแต็กหมดเลย ผมก็เลยก่อนปิด registration ประมาณ1 นาทีผมเดินเข้าไปบาย พอบายเสร็จแล้วก็มีน้องที่โปรแนะนำบอกว่า พี่เอาอินมี2 กลุ่มพี่โปรกับอินโปรกับอิน เพราะเราเข้าไปมันแบบสแต็กมันสั้น ใช่ มาก แล้วผมไปดูแต่พี่กวางพี่น้ำหวานก็เขาก็เลี้ยงกลางๆผม ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงละเอาอินผมก็เริ่มเตะคนสแต็กผมก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนเล่นไปตอนแรกผมคิดว่าติด ITM ที่ 11 ก็ดีใจ เดี๋ยวจะโยนทิ้งละได้ค่าใบอินละ อ่า ก็โยนก็ตั้งใจโยนจริงๆครับ อ่า ผมถือควีน9 ซูทผม อ่า ยัดเอาอินไปมีคนถือคิงควีน อ่า แล้วก็ควีนแจ็คมาเปิดมาถ้าผมถือ โอ้ทรีเวย์อีกต่างหาก ผมถือควีน9 ซูท ครับ ผมบอกบล็อกหมดแล้วนะบล็อกกันเองหมดแล้วนะงั้น9ต้องออกแล้ว แล้วเปิดมาผมไม่มี9มีแจ็คของอีกคนหนึ่ง อ่า แล้วก็มีดอกจิก1 อัน ฮะ รันเนอร์เป็นดอกจิกอีก2 อันผมตบล่วง2 คนผมสแต็กขึ้นมาอีก ตอนช็อตนั้นมันแบบผมรันกูนมากๆแล้วก็กลายเป็นแบบชิปลีดของรายการ แล้วก็เข้าไฟนอลเทเบิล เกือบแชมป์อ่ะ ผมว่าคิดว่าผมน่าจะเล่นให้ได้แชมป์ได้ อ่า แต่ผมดันไปกดโทรศัพท์แล้วมันตี 4:30แล้วอ่ะผมแบบ โอ้เขายัดเอาอินมาผมถือแจ็คเสร็จผมโอเค ซัดเลย โอเคแล้วก็แจ็คไม่ออก10ไม่ออกเอ็ดเขาก็ไม่ออกแต่เขาถือเอ็ด เอสไฮไป ก็แพ้ไปที่2ก็โอเคแล้วครับ ก็สุดยอดแล้วฮะก็สุดยอดแล้ว จากการที่ซื้อบายอินมานาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายตอ ไม่ น น่า ที่ ชวนเลยฮะจริงๆตอนนั้น ล น่าย จะไปนอนเถอะ ลายแพงเลย ใช่ไหมหลังจากที่ได้ลองเล่นกติกาหลายแบบ ค้นพบแนวทางที่ตัวเองถนัดไหมอย่างผมเนี่ยผมมา2 ทัวร์นาเมนต์แรกอ่ะผมจะรู้เลยว่าผมยังอ่อนหัด ผมจะเน้นเล่นเทอร์โบไว้ก่อน
ว่าโอกาสจะสูสีกับพวกโปร pressure น้อย ใช่ใช่แต่ไม่รู้ทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกว่า พอเล่นเมนมา ครับ พอจบเมนมาปุ๊บผมมาเล่นไฮเปอร์เทอร์โบอย่างเงี้ย ครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นเก่งมากเลย ใช่ครับ มันเพรสเชอร์มันแบบฟู้มันไม่มีเลยแบบ มันดู โอ้ย relax ชิ้นแค่นี้บายไปนั่นนี้ ฮะ มาเลยมาเลย ฮะ อยากดูมาดิเดี๋ยวกูซื้อใหม่อะไรเงี้ยแต่อันนั้นมันแบบเพรสเชอร์เยอะมันแบบกูจะเสียกองนี้ของกูไม่ได้นะกูต้องแบบคำนวณนับตลอดเวลา ดูบลายตลอดเวลาจะขึ้นอีกกี่นาทีคำนวณตลอดเวลาอันนี้ขึ้นเลยถ้าเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเอ็นมันหมดเดี๋ยวเอ็นอะไรเงี้ยมันเพรสเชอร์มันออกไป พอไม่มีเพรสเชอร์ทำให้กลายเป็นเล่นดีว่ะอะไรเงี้ย อ่า กล้าเล่นมากขึ้นกล้าแอคชั่นมากขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ถ้าต่อไปถ้าประสบการณ์เยอะก็อาจจะเล่นถ้าเล่นเมนแบบไม่มีเพรสเชอร์ก็อาจจะเล่นดีอยู่ ใช่ก็อาจจะเล่น อัน ดี นี้อาจจะเป็นครั้งแรก ถ้าไม่มีเพรสเชอร์เลย โอเคมารีเรามีเจอทางที่ถนัดหรือยัง คือน้องมันน่าจะแบบแล้วแต่คนเนอะว่า ครับ นิสัยการเล่นเป็นยังไงด้วย คือเท่าที่เล่นมาคือรู้สึก ครับ ว่า เวลาที่เราเล่นพวกเทอร์โบพวกไฮเปอร์พวกไบขึ้นเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ มันต้องมีความ aggressive อืม มากขึ้น ใช่ แล้วก็ต้องเหมือนกล้าได้กล้าเสียมากขึ้น ค ไป รับ กับเขา อืม ถ้าคนแบบท้ายๆเล่นเมนน่าจะอยู่ยาว อ่า อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบ2สไตล์แล้วแต่ฟิลแต่จริงๆถ้าเราอยากเก่งเนอะเราควรจะแบบปรับได้ตามแต่ละรายการ เล่ อะไร นได้ อ ทุก ย่างเงี้ แบ ย บ แต่นี่ครั้งแรกก็เหมือนลองดูว่าเอ๊ะเพลเยอร์เขาเล่นเมนเขาเล่นกันยังไงแล้วก็เล่นเทอร์โบเขาเล่นกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยพวกบัลตี้อะไรเงี้ยเขาเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยก็เหมือนได้ประสบการณ์ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่ว่าสังเกตได้ว่าจี้เขาบอกว่านักโป๊กเกอร์อ่ะจริง ครับ ๆ มันคือกีฬานะคือมันต้องฟิตนะ อืม มันต้องแบบมันต้องพร้อมทั้งร่างกายและสมองอ่ะจริง ๆ นะ เพราะว่านั่งทีแบบ ต้องฟิตหลัง 10 ชั่วโม ต้อง ง ฟิตหลังฟิตหลัง คนนี้คือบ่นน่าจะ ใช่ 2-3 ชั่วโมงแล้ว ใช่ แรกว่าแบบขี้เกียจเล่นแล้ว ผมจะอ ไม่ อก ไหว ตั้ง แล้ แต่ ว วันแรกตอนพักทุ่มหนึงนะครับผมแบบไม่ไหวแล้วอยากออก แล้วผมก็จะออกทีก็ถือพอเก็ตติดเซตกินรอบโต๊ะอะไรเงี้ยผมก็อย่างเงี้ยตลอดจนสแต็กมันขึ้น คือฟีลลิ่งมันเหมือนเราเรียนหนังสืออะเหมือนเราตั้งใจทำอะไรมากๆ ครั อะ บ แบบเราต้องใช้สมาธิตลอดเวลารวดแบบ ครับ กี่ชั่วโมงยาวมากๆ บวกกับมันมีอะดรีนาลินรัชด้วย เวลาที่เราไพ่ใหญ่เราไพ่ติดหรือเราบัฟใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกีฬามากๆ มือสั่นไหม เป็นกีฬา เวลาบล็อกเวลาแบบ เวลาผมเรสนะแบบ นี้ป่ะ ใจมันตึกเอง ผมว่าเป็นประจำผมจะเป็นตอนที่เวลาได้ชิปเยอะอะแล้วมาแล้วเราต้องนับชิปอะเราจะไม่เฮ้ยอย่าที่มึงอย่าสั่นมันเสียฟอร์มมันเสียฟอร์มแต่มันบางทีมันเอาไม่อยู่ ใช่ ใช่ป่ะ เออ มีบ้าง ใช่ค่ะมัน คืออย่างมารีผมว่ามารีอาจจะถนัดเล่น deep stack ก็คือ stack ใหญ่ๆ ที่เขาให้มาเยอะ โอเค ๆ เพราะมารีเขาอาจจะ premium hand only อ๋อ จะไม่มีบ้าบอ แหม่ 5-6 อะไรเงี้ยคือผมว่าเขาค่อนข้าง selection ไพ่ที่ดีมากๆจริงๆที่เล่นอะไรเงี้ยคือ ผมมันคนมั่วซั่วอยู่แล้วนะครับผมก็เอาบ้าบอเอาบ้าบอไปกินชาวบ้านเขาบ้างแต่คือเขาแบบกรอบมากดีมากเล่นดีมาก เอาบ้าเอาบอลนี้เมื่อวานเขาตกมือหนึ่งฟิลิปปินส์ตกรอบไปเลยนะฮะโดยไม่รู้ตัว ก็เขาทำตัวเองเขา ก็จริง เอาแจ็ค4-0มาคอย ใช่ แบบ โอเค คราวนี้พอได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์จริง จากคำพูดสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจโป๊กเกอร์นะฮะอาจจะยังไม่ได้ศึกษาเรื่องโป๊กเกอร์จริงจังเนี่ยที่เขาบอกว่าโป๊กเกอร์ก็คือการพนันนั่นแหละเรามาอยู่ในบรรยากาศที่ห้อมล้อมไปด้วยการแข่งขันจริงจังแล้ว เราจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับโป๊กเกอร์เป็นการพนันไหม ผมว่าโป๊กเกอร์มีคือถ้าเราเล่นทัวร์นาเมนต์ไม่ใช่การพนันเพราะว่า starting chip เท่ากัน ทุกคนเท่ากันหมด ผมว่าเล่นโป๊กเกอร์เหมือนเราเดินเข้าไปเล่นเกมตู้เล่น Street Fighter เล่นเทคเคนเพราะว่าคุณจ่ายเงินไปหยอดเหรียญแล้วคุณไปโชว์สกิลการเล่นในตู้เกมเขา โอเค เพราะว่าเราจ่ายเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับสกิลการเล่น ดวงก็อาจจะเป็นว่าปุ่มมึงขัดหรือเปล่า คันโยกมึงดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า ทุกอย่างมันเป็นแอคชั่นที่เราเจอ ครับ ที่ณสถานการณ์ตอนนั้นมากกว่า ครับมาเรียน เราว่ามันสามารถเป็นการพนันได้สำหรับบางคนในกรณีที่เป็นแคชเกม มันสามารถเล่นเหมือนการพนันได้ แต่เล่นแล้วมันไม่ยาวอยู่แล้ว คือมันไม่มีทางเป็น
การพนันที่ระยะยาวอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราเล่นไม่เป็นเรามัวแต่พึ่งดวงแล้วเอาอินยังไงมันก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้ว มันจะพ่ายแพ้ออก ยัง ไป ไงยังไงก็ ใช่ ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า ผมว่าโป๊กเกอร์มันเป็นแบบลองเกมอะครับ อืม ใครจะมาเล่นแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วกะกินวูแล้วกลับบ้านไม่มีทาง อืม มันไม่ใช่เล่นบาคาร่าไม่ใช่เล่นรูเล็ต ครับ มันแบบ ผมว่ามันต้องเทคไทม์คืนนึงต้องเล่นแบบ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่ามันต้อง selection ไพ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่านะ คือบางคนเขาจะไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยบางทีเวลาคนเขาเบสกันเขาใส่เงินกันเขาถมเงินกันเข้าไป เขาจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องดูไซส์ของพอร์ตด้วยนะ มันต้องดูแบบตำแหน่งด้วยนะ มันต้องดูเพลเยอร์มันเหลือใครบ้างตำแหน่งอะไรบ้างด้วยนะอะไรเงี้ยเขาจะแบบเหมือนพอมองภายนอกกับบางทีเราจะรู้สึกว่ายิ่งเงินเยอะยิ่งดี ยิ่งถมเข้าไปเยอะยิ่งดียิ่งเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยไปบีบเขาแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ ครับ บางทีเราเบสเยอะโหมันคุ้มมากสำหรับคนอื่น ครับ เขาก็คอมากินเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันเล่นได้ตั้งแต่แบบบายน้อยมากๆคือโป๊กเกอร์จริงๆมันไม่ได้จำเป็น บาท ว่าจะต้องแบบ 2 บาทเล่นได้เลยครับ โห จริงๆ เล่น แล้ว แพงอ่ะ อืม จะเล่นบาท2 บาทจะเล่นแบบเท่าไหร่ก็ได้ คือจริงๆมัน 0.1 ดอลอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนมันเล่นแล้วก็เอาสนุกอย่างเดียวอย่างเงี้ย ครับ อืม ผมว่าคนใหม่ๆ อาจจะไม่ได้ดูพอร์ตออสเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาเรสมาเท่านี้พอร์ตออสคุ้มไหมกับที่เราเบสไปหรือที่เราจะคออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าโป๊กเกอร์มันไม่ใช่มันเป็นเกมของการหมอบไม่ใช่เกมของการเล่น ครับ คืนหนึ่งถ้าเราหมอบได้เกิน 80% แล้วเล่น 20%ผมว่าอันนั้นคือสิ่งที่ดีมากๆสแต็กเราจะอยู่ในสวยงามมากๆเลย รอจังหวะที่เหมาะสม ใช่ แล้วค่อย เลือกไพ่ที่ดี อ่า ตามที่นั่งต่างๆของเรา มีผมมีโอกาสสัมภาษณ์ไมเคิลสั่งนะครับโปรชาวอังกฤษที่ ครับ อาศัยอยู่ในเมืองไทยเขาบอกว่าโป๊กเกอร์เนี่ยเหมือนเอนเตอร์เทนเมนต์ชนิดหนึ่ง อืม คุณซื้อตั๋วบายอินเข้าไปแข่งโป๊กเกอร์เนี่ยก็เหมือนคุณซื้อตั๋วไปดูคอนเสิร์ต ห ใช่ รือคุณซื้อตั๋วเข้าเที่ยวสวนสนุกแบบที่เรานั่งอยู่ที่เกนติ้งอย่างเงี้ยก็เหมือนไปนั่งรถไฟเหาะคือเงินที่เสียไปในการซื้อตั๋ว เราไม่จำเป็นต้องคาดหวังว่าจะต้องได้เป็นเงินรางวัลที่มากกว่า อืม แต่ความจริงแค่ความตื่นเต้นที่ได้ก็คุ้มแล้ว อันนี้ทั้งคู่เห็นด้วยไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยเหมือนเกมตู้เลยครับ อืม เหมือนตู้จับตุ๊กตา อืม ถ้าโชคดีจับได้ก็ได้รางวัล แต่ไม่งั้นก็ได้ลุ้นตอนมันคีบวะ ความสนุกตรงนั้นเนี่ยมากกว่าการได้ตุ๊กตาบางทีตุ๊กตาเราไม่เห็นอยากได้เลย ตุ๊กตาเราไม่เคย เราจับได้เราไม่เคย เรา เอา ไม่เอาไปใช้ มากอดเราไม่เคยเอามาเลย อ่า แต่แค่เป็นการอยากเอาชนะมันเฉย อืม ๆผมว่ามันมีแค่นั้นแหละ มาเรียฮะ คือมันสนุกมันเหมือนมันได้ประสบการณ์อ่ะ ครับ เหมือนเราไปแบบนัวจอยสปอร์ตคลับอะไรอย่างเงี้ย อืม คือเราทำเพื่อแบบเอนเตอร์เทนเมนต์เราฝึกสมอง ครับ มันมีแบบเขาแบบมีแบบวิจัยออกมาเยอะมากเลยนะว่าแบบคน ครับ สูงอายุเนี่ยที่เล่นโป๊กเกอร์เนี่ยคือสมองเขาดีเพราะเขาได้ใช้งาน อืม ได้ใช้งานได้แบบเหมือนแบบใช้สกิลแบบเต็มที่แบบ full capacity อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันคือการแบบมันเป็นเกมสมองอย่างหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะหรือไม่จำเป็นต้องเล่นเงินเยอะ อืม สามารถเล่นเพื่อการกีฬาได้ ถ้างั้นตั้งเป้าหมายไว้ยังไงฮะในมุมของโป๊กเกอร์อยากเป็นโปรจริงๆไหมหรือว่าจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ไปตบไอ้วินเซนต์คืนให้ได้อะไรอย่างงี้ ถ้าเอาตามจริงๆผม อ่า ไม่อยากเล่นทัวร์เลยครับ เพราะว่า อืม เดี๋ยวมีแรงแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วย อ๋อโอ้โหนี่กลับเป็นเสือซุ่ม เดี๋ยวมัน เอาไว้ไปตบเพื่อน ไม่ได้ตังค์เพื่อนเนี่ย ไม่ได้ตังค์เพื่อนเราจะแฮปปี้ทุกครั้งที่เพื่อนเดินไปเบิกชิปเพิ่ม เราจะแฮปปี้ทุกครั้งแบบไปเบิก ไม่มีไม่มีพาชั่นแบบเอาถ้วยไปประดับตู้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ผมรู้สึกว่า เล่นดีคือเล่นดี โอเค ผมไม่มีว่าคนนี้เป็นโปรหรือไม่โปร เพราะว่าสุดท้ายเราก็เรา selection ที่ไพ่อยู่ดี แต่เขาอาจจะมีทริคต่างๆ นานา แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนน้องๆพี่ๆทีมงานอย่างเงี้ยตอนผ ครั ม บ แข่งเขาบอกเนี่ยคนนี้โปรนะ คนนี้เพื่อนพี่เต้นะ อืม คนนี้เล่นไททัน100,000 200,000นะ ครับ แต่เขาสลัดน้อยผมก็กินเขาหมดได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ากูก็เลยตามไพ่อะมึงจะโกรธอะไรกู นี่อยากเป็นแบบโปรเต้ปุนนัทอะไรอย่างงี้ที่แบบว่าคว้า ก็เล่น เงินรางวัล156 ล้านอะไรอ ผ ย่าม งงี้ ก็เล่นได้ ผมก็บอกว่าวันหลังว่าเมื่อคนนั้นเมื่อเช้าก็ส่งเดียมาบอกว่าสู้ๆนะพี่อะไรเงี้ยผมบอกว่า ผมก็บอกว่าก็เล่นตามไพ่ถ้าเล่นได้มันก็เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นไม่ได้ก็หมอบ อ๋อ สู้อะไรก็สู้ อันนี้คือสำหรับพิชคล้ายๆก็จะบอกว่าโป๊กเกอร์มันคือความสนุกจริงๆ ใช่ มันไม่ใช่เรื่องความท้าทายเรื่องแรงกิ้ง ผมถ้าจะไม่ได้มองหน้าคนเลสใส่ผมไม่ได้มองอะไรเลยผมก็ดูแค่ไพ่ของเรากับ ครับ ส่งกองกลารที่เขาโยนเข้ามาอะไรเงี้ยก็ตามนั้นก็เล่นตามนั้น มารีละครับ ก็
คือจริงๆคิดว่าคนที่เล่นโป๊กเกอร์มันจะมีแบบที่อยากจะแบบ ครับ เหมือนสร้างชื่อเนาะเหมือนอยากได้อิมเมจที่แบบคนดูแล้วเขารู้ว่าเฮ้ยเรา เราเล่นเก่ เป็น ง โปร ว่ะ เพลเยอร์ว่ะเรามีรางวัลนู่นนี่นั่น ครับ แต่สำหรับเรามันแบบมันคือเงินมากกว่า คือมันคือความสนุกที่ตราบใดที่มันทำเงินให้เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันแล้วเราอยากจะทำมันต่อเรื่อยๆ คือเป็นคนค่อนข้างแบบนับคืออย่างพี่พีท เขาอาจจะมองเป็นอาชีพเลยเขาบอกว่า พี่ นั่น ผิ แห ด ละเนี่ย อะ ฟังดูแล้วที่กะเป็น คือพี่พีทเป็นคนที่เขาจะไม่มองเงิน เขาจะไม่มานั่งนับสแต็กหรือจดจำว่า history บวกลบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ คร่าวๆ ไม่สนใจก็เอาสนุกเอาอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมก็คงบวกแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มานั่ง แต่คนนี้คือเปิดบัญชีแยกไว้สำหรับโป๊กเกอร์เลย แข่งออนไลน์อะไรพวกนี้ เล่นออนไลน์เล่นกับเพื่อนเวลาโอนเข้ามาในบัญชีนี้ โอ้โห คือด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโป๊กเกอร์มันคือกีฬาแล้วก็สามารถเป็นอาชีพได้หนึ่งอย่าง ครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเราลบโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย อ๋อ มา ใช่ เมื่อนั้น ใช่ อ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเข้าข่ายการพนันหรือเปล่า อันนี้คือการเริ่มมีการ manage bankroll แล้ว ใช่ ดู ซึ่ง earning ตัวเอง นี่เป็น ซึ่ง ก้า เรา ว คิด แร ว่าก มัน สู่ ควร การ จะ เป็ เป็น น โปร แบบนั้น เนี่ยใช่ ตั้งแต่ต้น โอ้ ของทุกคนที่จะเล่นต่อให้เล่นๆนะ คือมันมีเพื่อนหลายคนที่เราเคยเห็นมาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเล่นโป๊กเกอร์แล้วเขาสนุก เขาสนุกแล้วเขาแบบอินแล้วเขาชอบลุ้นชอบใส่ชอบเบิกเพิ่มเบิกทบอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วพยายามบอกเพื่อนว่าต้องจดด้วยนะ คือบางทีเราอาจจะเสียเป็นแสนเป็นล้านก็ได้ แต่เราไม่รู้ตัว อืม ก็เป็นได้ คือโป๊กเกอร์อ่ะมันคือกีฬา แต่มันคือเรียกว่าเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยงดีกว่า อืม ซึ่งเราสามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยการที่เรา keep track อืม ว่าเฮ้ย progress ของเรามันเป็นยังไงบ้าง ครับ ถ้าเราเล่นสเต็กสูงแล้วเฮ้ยมันเสีย อืม มันเสียเยอะ เราอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่ม ปรับปรุงเปลี่ยนวิธีเล่น มันก็เหมือนเราไปแข่งกีฬาอย่างอื่น แล้วเราแบบเฮ้ยโดนฝั่งตรงข้ามเขาตบเละอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเอง ซึ่งถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ครับ เราบวกไหมเราลบไหมอะไรเงี้ย เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องพัฒนาตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ โหนี่รอดูเลยนะเนี่ยแบบเป็นนักกีฬา นะ โป๊กเกอร์หญิง นักกีฬาโป๊กเกอร์หญิง ใช่ไหม อืม มีแบบว่ามี bracelet ของ อ่า WSOP ใส่มาอวด WPT เออ ขอส่งคนนี้ไปก่อนขอเป็นเอเย่น โอเค มีนักโป๊กเกอร์ในดวงใจไหมฮะ มีไอดอลทางด้านโป๊กเกอร์ไหม ผมชอบอดามโมเพราะ อา ว่า ดามโมอีกแล้ว ทุกคนพูดถึงอาดามโมกันหมด ไม่แต่ผมมีเหตุผลผมว่า ครับ เขาเล่นเป็นหุ่นยนต์อะเขาเล่นเหมือนตาม GTO อ่ะเขาเล่นแบบ ไม่มีอารมณ์อะไรทั้งสิ้นเลย ไม่มีหลุดไม่มีเลย เหมือนเขาแบบ อาจจะบียอนไปแล้วด้วยซ้ำจนจำใส่หัวแล้วมาปรับเป็นของตัวเองได้อะไรเงี้ย อืม รู้สึกว่าเขาอ่านออกเลยอ่ะเหมือนแบบไอ้เชื่อกูเห็นไพ่มึงแล้วอะอะไรเงี้ยกูรู้เลยมึงถืออะไรอยู่อะไรเงี้ยเอาอย่างนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยกูสู้ได้หรือสู้ไม่ได้เลย อ่าอยากเป็นอย่างนั้น ก็ คือชอบเฉย ชอบแต่ก็มันก็ต้องใช้เวลา อ่า ผมว่าในการจะจำทุกอย่างให้ได้เป๊ะขนาดนั้น โอเคครับมาเรียครับ มีไหม ชอบแดเนียลค่ะ ดานิเอลเนเกอร์นูอีกแล้ว อาจจะด้วยความที่แบบตอนแรกที่เปิดดูก็คือแบบโป๊กเกอร์คลาสของ เป็น แดเนี อาย จาร ล ย์ ด้ว ค ย นแรกของ มัน เรา ก็เลยรู้สึกแบบเป็นผูกพันกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ชอบเหมือนกัน ผมว่าเขาเล่น ผมก็ใช้เขามาเล่นเหมือนกันนะแบบผมว่าเขาเล่นเซฟมากเหมือนกัน อืม จุดเด่นของเขาคืออะไร เหมือนผมถือพ็อกเก็ตเขาก็บอกว่า no set no bet อะไรเงี้ย อ๋อ เขาบอกเลยก็พ็อกเก็ต6พ็อกเก็ต7หรือว่าด้วยตำแหน่ง UEP หรือ UTG คู่6คู่7หมอบทิ้งก็ได้เล่นทัวร์ ผมก็หมอบทิ้งต่ำกว่าคู่6อะไรอย่างเงี้ยผมก็หมอบทิ้งหมด แล้วก็บอกต่อให้เราเบสไปแล้วถือพ็อกเก็ตคนคอมาเปิดมาไม่มีก็ no set no bet you check ได้ไม่เสียหาย นอกจากจะ over pair pocket ace แล้วโอเคเบสต่อได้ แต่แค่ถ้า pocket แบบกลางๆเขาก็บอก no set no bet หรือว่าแบบเขาก็บอกว่า second pair เปิดปอบมาไม่ติดก็ไม่ต้องเบสก็ได้ถ้าเช็คก็ได้ปุ่มเช็คมันมีอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าเขาเล่นที่ safe for พอสมควร ดู ไม่ได้ ทรงคุณดูไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ อันนั้นมันเทอร์โบ ผมเห็นคุณไล่ตลอดเลย ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่นะ อันนั้นเปลี่ยนโหมด อันนั้นเปลี่ยนโหมด อันนั้นเปลี่ยนโหมดเฉยๆแบบเห็นผมรู้อยู่แล้วว่าตอนอย่างผมตอนที่บลัฟที่ป่ากก็ยืนดูที่ผมยัดแรงๆอ่ะ อ่า ผมรู้อยู่แล้วว่า อืม เขาติดคู่เดียว2คู่แน่นอน แต่ อ่า ฟอบมันสเตทออกอะแล้วผมเล่นทีหลัง ต้องใส่ ผมเล่นทีหลังโดนอยู่แล้ว ใช่ โอเค ถ้าวันหนึ่งเราสามารถจัดโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่เมืองไทยได้ ที่ตอนนี้ก็ลุ้นกันอยู่ น่าจะเป็นจริงในไม่ช้านะฮะ มีสถานที่ในฝันไหม
ที่คิดว่าถ้าจัดโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่เนี่ยมันจะพิเศษมากคนทั่วโลกน่าจะอยากมาแข่งขันนะฮะเราจะได้ชวนเพื่อนๆต่างบ้านต่างเมืองมาแข่งขัน จริงๆข้างบ้านผมก็ดีนะศูนย์ ข้างบ้านเลย ศูนย์ศิริกิติ์อ่ะศูนย์อันใหม่ เอาสะดวก สวยๆอ่ะ เอาสะดวก ก็ เล คื ย อศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ ใช่ไห เล ม ย ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ ที่สวยๆอ่ะ ใช่เลยฮะ สวยนั้นสวยเลย ผมว่าก็ขับผ่านทุกวันอยากเข้าไปอยู่ ก็คือจัดกันเหมือนแบบมีห้องประชุม ใช่ ในฮอลล์ใหญ่อย่างนั้นเลย ใช่ โอเค วางทีแบบ150 โต๊ะ นะ เห็นกันทั่ว ใช่ผมว่า อื นะ ม โอเค สวยอยู่ มารีมีไหม จริงๆ คิดว่าควรจะเป็นแบบทะเลหรือเกาะหรืออะไรอย่างเงี้ยทำเหมือนแบบทัวร์นา ส่ง เมนต์ เสริ เมื ม องน การ อก ท่อง ที่ เที่ยว เขา ไป แบบ ด้วยใช่ไหม ใช่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วมันก็แบบจะได้แบบเหมือนฟิลแบบต่างชาติเขามาเที่ยวมันก็สนุกดีเหมือนได้มาเที่ยวทะเลได้มาพักรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาเล่นโป๊กเกอร์ด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบอีก experience หนึ่งเพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเวลาเราไปเล่นต่างประเทศอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คาสิโนจะอยู่ในที่ที่ อ่า เป็นโรงแรม มันก็มีแค่โรงแรม อืม มีแค่อาจจะมีห้างมีเอาท์เลทอะไรให้เราไปเดินเล่นรอบๆ แต่มันไม่ได้มี experience ของการเหมือนเราได้ไป vacation ด้วย อืม ซึ่งการเล่นโป๊กเกอร์นี่มันเหนื่อยมันเครียด อืม อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใช้เวลานานมาก มันล้า ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอยู่ในสถานที่ที่แบบสามารถพักผ่อนรีแลกซ์ได้เต็มที่ มันก็จะเหมือนส่งเสริมกันไปค่ะ แบบที่เราอยู่ที่เกนติ้งอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมองไปก็วิวดี ใช่ ซึ่งเราเชื่อว่าเมืองไทยวิวดีกว่านี้อีกมีอะไรที่ จริง น่าสนใจกว่านี้ มีค่ะ อีก ใช่ เราสู้ได้แน่นอน โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ โอ้ย ทั้ง ขอบคุ คู่ ณครับ ครับ ขอบคุณ ยินดีด้วย ค่ะ กับเงินรางวัลที่ได้ โอ้ย มากมายนะฮะจำหน้าไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะสองคนนี้โผล่ที่โต๊ะไหนอย่าไว้ใจเป็นอันขาดนะฮะเก่งทั้งคู่นะฮะขอให้จำไว้ ก็จัดทั้งหมด 640 กว่าคนครับ ก็เขาแข่งแบบ3วัน A วัน B วัน C เนอะแล้วเขาก็มาขยับรวม ก็600 กว่าคนได้ที่10นะครับ แล้วก็ได้เงินมา 36,000 ลิงกิตเท่ากับประมาณ 2,400,000 2,500,000 ประมาณนี้ ก็แฮปปี้แล้วครับได้เงินนี้ก็ครั้งแรกในชีวิต